พาไปยิงปลาครับฝนเต็มท้องฟ้าเลยครับไปครับไปกัน
วันนี้ก็ได้เท่านี้นะครับปลารวมตัวใหญ่ครับปลากระบอกปลาเก๋าปลาเจ้าสมุทรปลาปากเม้มปลาเก๋าหินเก๋าดำครับมงอัมปี้เทียบกับรองเท้าเบอร์42โอเคครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ